นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนัมสามิวันนี้เป็นวันเทศน์ฉลองกฐินพรุ่งนี้วันนี้เรามาสวดมนต์กันเขียนเจริญพุทธมนต์ตามประเพณีของพุทธศาสนาเราในยุคปัจจุบันนี่แต่ก่อนเขาบอกว่าไม่มีการสวดมนต์มันก็จริงใช่ไหมครูเจ้าท่านยังมีชีวิตอยู่รองรับมา2,566 ปีนานแล้ว Today we come together. Tomorrow is the auspicious day of Katina. It is our tradition to come together on the night before the Katina day to chant. In the time of the Buddha, it's correct to say that they didn't do this. They didn't have too many procedures or chantings. But this has been many years, many decades since the time of the Buddha. So we gather here and we chant, recollect his teachings, and we do this as a tradition. เราบุญหลายหลายขนาดไหนพระเจ้าสันนิพพานไป 2,000 กว่าปีมาแล้วก็คำสอนของพระเจ้ายังเหลืออยู่ท่านก็มอบให้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ดำเนินการต่อถ้าทุกวันนี้เราก็บางคนว่าถ้าเกิดรุ่นพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ววันนั้นคงนิพพานแล้วอาจารย์ยุคพระพุทธเจ้ายกของเราธรรมะวินัยศีลมันยังเหลืออยู่เท่ากับSo although the Buddha passed away many years ago, many millennia ago, we still have with us today, he's left behind the traditions of the bhikkhus, bhikkhunis, laymen and laywomen. He instilled in them and left with them the Vinaya, the rules and regulations, as well as the Dhamma. พระพุทธศาสนาของเรานี่มันมี2 อย่าง1คำสั่งคือศีล2มาคำสอนคือธรรมะไม่ใช่ว่าศีลอย่างเดียวศีลคิดสัจจะนี่แหละสัตว์โลกมันยังเยอะมากที่สุดคือพวกนี้ไม่รักษาศีลไม่ต้องอดทนรักษาศีลคืออดทนนะอดทนต่อสู้เพราะว่าศีล5 ข้อแต่ละ5นี่ให้เมตตา2อย่ามือสั้นมือยาวเป็นลักขโมยนะ3อย่าน้ำใจสิ่งใดและกันสามีภรรยากันอย่าไปน้ำใจกัน4ก็อย่าชอบสนุกโกหกเลวไหล5สวรรค์ทางลับสวรรค์ทางลับสำคัญมีไหมทางนี้แต่ทางเอเชียมีสวรรค์ทางลับเยอะเลยมีการมีงานเป๊กเข้าไปเป๊ก1 2เป๊กฟ้อนก็เป็นรำก็เป็นทางโน้นนะแต่ที่นี่ไม่รู้เรื่องนะไม่รู้จักใครThere's 2 aspects to the Buddha's teachings. First, we have the rules or regulations. We could also call this sila. Then we have the Dhamma, the teachings of the Buddha. In regard to sila, it's also, we need to
implement patience, perseverance, and what we call otton. Firstly, we have the precepts. First precept, not killing. Second precept, not stealing. Third precept, not only having one partner. Fourth precept, not lying or backstabbing or divisive speech. And lastly, no intoxicants, drink or drugs. นี่แหละสวรรค์ทางรัฐสำคัญที่สุดเลยทางโน้นมันเป็นประจำทางเอเชียนะผู้หญิงก็เก่งผู้ชายก็เก่งชอบไปสวรรค์ทางรัฐกันเพราะว่าข้อสุดท้ายของศีลจุฬาเมรยมัชฌะตัวนี้มันมีอยู่3ข้อจุฬาเมรยมัชฌะน้ำกันน้ำร้อนก็ของมึนเมาทั่วไปแต่ว่าข้อสุดท้ายเมรัยมัชฌะนี่ไม่มีใครแปลเคยไปถามหลวงพ่อปัญญาถามหลวงพ่อเจ้าคุณหลวงพ่อท่านบอกว่ามัชฌะคือยาเสพติดทั่วไปแม้แต่ยาบุหรี่ก็เหมือนกันเป็นมัชฌะทั้งนั้นกินหมากก็เหมือนกันมัชฌะแต่ทานาเวรมณีเว้นให้เป็น As we know, both here and in Asian countries, the rule of intoxicants can be a rule that arises for us. We translate from the Pali the Sura Maraya Matcha. Matcha is an aspect of the last part of the precept that doesn't always get translated. It can extend. I consulted many mahas and many teachers about this last portion of the final precept. Matcha, it regards to many things, of many types of addictive substances, such as smoking or betel nut. These all come under this intoxication, this intoxicant rule. Yeah. ถ้าว่ามัชฌะไม่มีใครแปลแล้วพ่ออาจารย์ท่าผู้มีปัญญามากของอุเทศนี่แหละหลวงพ่อชาของ2012เคยท่านออกไปปัสสาวะข้างนอกจากศาลาไปแต่ก่อนท่านออกที่หนึ่งแล้วกลับมาสู่ใหม่มันมาเพราะความฝันนะและสมุดที่ฟังฝันว่าก็สูบบุหรี่ผ่านมาหอมที่สุดเลยก็เลยขอสูบของเขาขอสูบอีกนิดเดียวติดเลยทีนี้ก็เริ่มสูบบุหรี่ช่วงหลังนี่ไปทำทางขึ้นทำแต่งเพชรถึงว่าทำทางขึ้นทำแต่งเพชรก็เลยคุณหญิงคุณนายพวกกรมทหารเข้ามาถวายเป็นซองถวายเป็นจุดเป็นห่อเลยถูกไหมก็แจกกันคนละ2 3 ซองประมาณจะทำทางผมเป็นทำแต่งเพชรคนได้เคยไปSo the monk who I consulted was Luang Panya. He's a venerable monk who was very learned in the scriptures. In the Buddhist calendar 2512, we were building the road up Wat Tham Sampet. At this point, smoking hadn't been banned by the Ajahn Chah community, Ajahn Chah monastery community. And having friends who, fellow monastics who did smoke at that time, I also smoked. There was many army personnel who was helping with the project of building a road up the road up to Wat Tham Sampet. And they would often offer many packets of cigarettes, so we consumed them. นี่แหละหลวงปู่ชาเขาออกก่อนท่านจะออก
หลวงปู่จันทร์หลวงพ่อเทียนไปทุลุไปทางภาคกลางก็ไปคบกับพวกธรรมยุทธ์เขาไปสูบบุหรี่กันในกลุ่มนั้นนะขวัญสิหลวงปู่มั่นเขาไปสูบบุหรี่กันในกลุ่มนั้นท่านกลับไปถึงหลวงพ่อหลวงพ่อชาพิจารณาไปแล้วว่ามันดีหรือไม่ดีวันนั้นท่านออกไปฉันเสร็จลงทานลงฉันของหลวงพ่อมันยาวไปนู่นยาววัน40 เมตรตรงสองขางามเนี่ยทางตลาดสมัยก่อนนะครับก่อนจะไม่รับศีลบรรพระนะท่านบอกว่าวันนั้นออกไปปัจจวะข้างทิศเหนือเป็นนี่เลยขึ้นไปข้างทิศเหนือปุ๊บมองมาด้วยรูปนี่ปลายฝนนี่เนี่ยมองเห็นควันบุหรี่มันขึ้นยอดไม้มาได้อากาศกดลงมาอยู่หลังศาลาเต็มเลยพวกโยมอยู่ในศาลาสูบบุหรี่กันอยู่ในห้องชั้นพระเนรจุดพวกฟรีใช่ไหมล่ะพวกคุณหญิงคุณนายสบายสูบก็ต้องว่าชาวมองมามันไม่ดีจริงๆนะนี่ขณะทำยศของเขาที่ทุกผู้มั่นมันยังอยู่มาในบางท่านนี่แหละแล้วประชุมกันว่าหยุดทั้งบุรีตามวัชชะหยุดท่านบอกว่าถ้าคนไหนไม่หยุดเหมือนท่านประชุมไม่ใช่ลูกศิษย์ท่านว่านะหลวงพ่อชาจริงหรือไม่จริงนั่นแหละ A few students of Ajahn Chah spent some time traveling around the country of Thailand, staying with various teachers. One of the places during their travels they stopped off at was a Dhammayut monastery. At this particular Dhammayut monastery, they had banned smoking in that monastery. So once those venerable monks returned back to Wapapong, they reported this to Ajahn Chah and told him about this monastery who gave up all smoking. It was considered banned in this monastery. So Ajahn Chah, he called a meeting of the community. There was one day Ajahn Chah was up on the, before he was about to give the precepts on the one prat day, he saw smoke coming out of the forest and around the sala, and he realized that all these army officers and monks were all been smoking cigarettes. The smoke was quite something. So Luang Por Chah decided to have a meeting. He gathered the whole Sangha together and he announced that from now on we will stop smoking. Not only will we stop cigarettes, but also betel nut. And he announced also, if one doesn't stop, you are no longer my student.
it was a very difficult thing to give up smoking. Coming from a simple village life, I was a young boy from a very remote part of the country. One of the ways we used to socialize was smoking. We'd gather together and smoke cigarettes at the age of 16, 17 years. So it was very difficult to give up. Whenever I smelt or saw the smoke of a cigarette, that was it. I was very addicted, and the smell would remind you of the cigarettes. But Luang Por Chah, he described the drawbacks of smoking. นี่แหละมาเคยติดด้วยกันอายุ16 ปีไปคุยกับผู้หญิงอีนางหนึ่งมันหาบุหรี่ให้สูบทำให้ก่อนเขาเรียกว่าบุหรี่อะไรเขาหั่นละเอียดๆแล้วสูบหอมนะติดไปหาอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าจะมาคุยกันห้ามสูบบุหรี่ครับเดี๋ยวจะว่าอ้วกด้วยกันเดี๋ยวจะว่ากันไม่ดีประมาณนั้นก็เลยหยุดเหมือนกันหยุดจากนั้นมาเลยไปอยู่โรงกลึงก็เท่าแก่ถ้าชอบเลยก็ไปไม่สูบบุหรี่มาอยู่น้องโกหลวงพ่อจางสร้างกติกาว่าไม่สูบบุหรี่ก็ได้เสียบ่อยเลยทำทุกวันนี่แหละเหตุการณ์ของเรานี่มันมีอยู่ท่านก็ห้ามก่อนพอประมาณที่20 ปีที่ผ่านมาทางการทางรัฐบาลก็ห้ามสูบบุหรี่กันเด็กน้อยมันติดเยอะนะก็ห้ามสูบบุหรี่กันทางไทยก็เลยเป็นเหตุในการหลวงพ่อชาออกก่อนเลยเขาจะยกย่องว่าหลวงพ่อชาปัญญาดีสามารถบอกเหล่านี้ได้ So having been addicted to these cigarettes since a young age, as soon as Luang Por Chah, there was particular cigarettes that were more smelled nicer than others, but Luang Por Chah understood this, so he set a rule. Once he set a rule that made me quite happy because I knew the boundaries. Luang Por Chah established a rule and I had confidence in him, so I stopped the cigarettes. Luang Por Chah's foresight in knowing about the harm that these intoxicants can bring to us. It's common knowledge now these days, even governments announce that one should stop from these particular intoxicants. It is bad for one's health. So this for me reflected Luang Por Chah's wisdom. He knew this ahead of time. นี่แหละก็ตั้งใจที่จริงการตั้งใจบวชนี่นะก็ไม่ตั้งใจว่าจะอยู่นานจะบวชพรรษาเดียวจะแต่งงานต้องแก่จะแต่งงานให้10,000 บาทใช่ไหมน้อยไม่ใช่น้อยนะ10,000 บาทคนจีนก็ชอบภายนานี่มันเขาคิดดีปัญญาดีเขาจะแต่งให้เขาคิดเห็นแม่บอกว่าถ้าจะแต่งงานก็ต้องบวชให้แม่สักพรรษาหนึ่งอย่างน้อยนะถ้าบวชไม่สึกยิ่งดีไว้แม่ว่าแต่เป็นเด็กน้อยก็คิดเห็นแม่ก็เลยมาบวชมาไม่ตั้งใจว่าสึกออกพรรษาสึกเลยแต่มาเจอหลวงพ่อชาท่านตั้งกติกาขึ้นบอกว่าต้องเป็นพระขาว1 พรรษาเป็นเนร1 พรรษาอาตมาเจอคนแรกเลยทำไมเจอคนแรกท่านถามว่าพระขาวอยากบวชไหมก็บอกว่าแล้วแต่ครูอาจารย์แต่ก่อนไม่เรียกหลวงพ่อนะแล้วแต่ครูอาจารย์พอบวชเป็นเนรเสร็จปีหนึ่งท่านถามว่ายังบวชเป็นครูบาไหมก็ตอบว่าแล้วแต่ครูอาจารย์
ทำไมจังหวะนี้เราเคารพคารวะครูบาอาจารย์เราจะทำตามเราไม่ได้นี่แหละจะได้อยู่นานในขนาดนี้ก็เพราะว่าเคารพครูบาอาจารย์จะไปเรียนมหาสังฆวิทยาลัยจะไปเรียนเปียสัตว์ก็ไม่ไปจะไปเรียนวิทยุโทรทัศน์ก็ไม่ไปก็ได้อยู่เป็นลูกตาพ่อไปนะ It was never my intention to ordain for a long time. In actual fact, I was meaning to just ordain for one vasa or pansa, rains retreat, and then disrobe and get married. I had a lady in waiting, and with the promise of 10,000 baht in the bank account. But I fortunately met with Luang Chah. Luang Chah, I ordained with him. That first year of ordaining with him, he established a new rule. The rule was that one has to ordain as an anagarika or a postulant in white for 1 year before becoming a novice monk, also for another year before taking full ordination. So Ajahn Chah would ask me, are you ready? Are you ready to ordain? And my answer would always be, up to you, Luang Chah. And out of a sense of respect for Luang Chah, I listened to his advice and followed him, giving him the respect and leaving it up to Luang Chah to make the decision. Through my monk's life as well, when I had other interests in the monk's life, herbal medicine, different other interests which came up for me, Luang Chah would always guide me away from those things and always encourage me to practice on as a Buddhist monk. So it's because of Ajahn Chah, Luang Chah, that I'm still here today. ที่จริงท่านก็สอนไม่มากท่านสอนหลักการปฏิบัติหลักการปฏิบัติวัด14ข้อปฏิบัติของครูบาวัด14อย่างมีการสวดมนต์ทำวัดปัดกวาดเช็ดถูเคารพคารวะครูบาอาจารย์ถวายน้ำใช้น้ำฉันดินน้ำถวายช่วงเช้าก็แปรงสีฟันให้แต่ยาสีฟันให้ถวายน้ำถ้าไปในเวลาฤดูหนาวก็ต้มน้ำร้อนผสมให้คล้ายๆว่าผู้ธรรมถาครูบาอาจารย์เคารพมากแม้แต่ที่นัดของท่านลูกศิษย์ลูกหาไม่กล้าไปนัดคิดว่าเคารพครูบาอาจารย์แม้แต่สถานที่ก็ตามนี่หลวงพ่อชาสอนวัด14ข้อทะลุ13ข้อนี้ในภาษาก็ตามนอกภาษาก็ตามก็ปฏิบัติกันบิณฑบาตฉันตกบาตรฉันอาสนะเดียวภาชนะเดียวนี่แต่ก่อนมันไม่มีนมกล่องทั้งวันนี้นะมันมีนมกระป๋องเม็ดชีสก็ต้มกาใหญ่นมป๋องหนึ่งแต่น้ำ2 กาจะเข้มขนาดไหนน้ำตาลใส่นิดหน่อยแบ่งกันเอาจอบไปใส่จ๊อกแต่ก่อนพระปีไปบวชพระประมาณ90 กว่านี่แหละนี่ตรงที่ว่าภาชนะเดียวโอ้ยลำบากมากเลยโอ้วัตถุนมเข้ากับน้ำพริกมันไม่เข้ากันเลยนะถ้าคนไม่เคยกินไม่ได้กินมันไม่เข้ากันลองดูก็ได้อย่างอื่นใส่กันได้ไม่ได้แต่ว่านมโอวัลตินเข้าน้ำพริกไม่ได้แต่ก็ได้ฉันเพราะว่ามันไม่มีมันไม่เหมือนทุกวันนี้นะแต่ก่อนมันไม่มีพระจุเทศแจกไปถ้าอันหมดตรงนั้นต่อไปตรงนั้นต่อไปเอาไปต่อไปบางทีถึงพระขาวเหลือแต่น้ำบางทีไม่ถึงแต่เมื่อก่อนมันอุจจา
แต่มีอยู่จะมีน้อย Luang Por Chah, he taught very simply. He would reiterate about the 14 duties and the 13 Dhuttangawatas of a Buddhist monk. This includes chanting, both morning and evening chanting, attending to senior monks. This was really stressed, respect for the senior monks, that he really emphasized this practice. Upataking, or attending to senior monks, was done to a very high degree. We would look after the senior monk from the first waking moment of our day right through to the end of the day, setting up all the requisites the senior monk would need, washing their robes, washing their bowl, all the aspects of what the senior monk required, we would take care of. So respect for monks was really emphasized. Even the seat that Ajahn Chah would sit in, nobody would dare sit in that seat. That seat would be kept simply for Luang Por Chah. It was a simple life back then. Even something as simple as a cup of Ovaltine would be hard to come by. The Ovaltine that was offered had to be mixed and diluted to be able to be shared out with all 90 monks in the monastery. Each monk would get a small portion and it would go down the line. Once it ran out, they would add a little bit more liquid, so it would become very watery at the end. But make sure everyone got some. We would, keeping the Dhuttanga practices, the milky drink would be mixed in with our spicy food. Try it for yourself. Milky drinks and spicy food don't go well together. So this was what life was like back in the day, first training with Luang Por Chah. นอกพรรษาในพรรษาท่านถือให้ถือตุลงกันแต่ไม่ถือหมดทุกข้อนะถือ3 ข้อ 2 ข้อนี่แหละแต่ละช่วง3 วัน 7 วันแล้วแต่เราจะทำข้อไหนนี่ท่านไม่ถือหมดถ้าถือหมดฤดูฝนต้องอยู่ในร่มต้องถือเป็นบางฤดูกาลปลายฝนต้นน้ำเมื่อทุกวันอันนี้ท่านในลงก็มุงลงพื้นดินปัดกวาดอย่างดีกลางกดเอาไปไม่ลงกลางกดแต่ก่อนมันมีพื้นไม่มีนะต้องเอาเชือกไปปูพื้นมันนี่แหละอันตรายเหมือนกันแต่ท่านให้ลงก็คงไปทุลงไม่ต้องไปที่อื่นไปที่เดี๋ยวถือว่าไปวิเวกไปบ่อนไปปนป้อยสมาไปหลายทีกันจนไปวิเวกเปิดสถานเปลี่ยนสถานที่เราอยู่ไปอยู่มามันเซ็งมันเบื่อก็ไปวิเวกแต่คนไม่เข้าใจนึกว่าไปทุลงหลวงปู่ชาบอกว่าไปทุลุลงนี่ก็อยู่ไม่ได้ทุลุไปคำนั้นอยู่ได้ทุลุไปหลวงปู่ชาไปทุลุลง So we would keep many of the Thitadhammo. Some of us would stay in grots. The idea was to keep it very clean, well-swept area around one's lodging, around one's grot. Often monks would want to go tudong, but Ajahn Chah would encourage them they can go tudong within the monastery. The monks would often get scolded by Luang Por Chah that they're not really going tudong, they're going taludong, which is a play on words in Thai, which means a continual walking. The danger with going tudong for the wrong reasons is that one is just distracted. One is seeking out experiences and not seeking out a quiet place for practice.
นี่แหละหมดไปใหม่เป็นสามเณรไปทะลุกับหลวงพ่อทูลทำแจกเพชรไปถึงเขตประเทศเวียดนามช่วงนั้นเรายังไม่แตกพอกลับมา3 วันเราแตกกันคนแก่คนหนุ่มคนสาวมาจากพวกเขาวางเต็มมาถึงเวียงจันทร์ก็ข้ามมาฝั่งไทยมาเข้าสู่ไทยนี่ช่วงนั้นมาจะไปเขียนชื่อแล้วเขาบอกมาจดชื่อไว้ว่าจะไปเยี่ยมบ้านยายสมาอยู่ที่หลวงพ่อบางเป็นหมอหลวงพ่อบางจอมรัชกาลที่2ตอนมาเมืองไทยทีนี้พวกเขามาตอนไปประเทศเข้ามาต่อไปแต่ก่อนเขาว่าเวียงบังคำนาตอนไปเป็นทาสไปทำงานให้สมัยนั้นเงินเดือนไม่มีต่อเอาคนไปเป็นแรงงานนี่มาเป็นคนใช้ก็เรียกว่าค่าได้100ก็ได้ประมาณ1ค่าได้1,000ก็ได้มากกว่ากันค่าได้คนได้มากกว่าเบียดกว่าการนาแต่ก่อนนี่แหละเขาก็ต่อย้ายมาย้ายอยู่โรงพยาบาลเป็นหมอแต่พ่อตาเป็นคนสกุมาต่อกับเขมรคงจะไปเชื่อเขมรนิดหน่อยนะเชื่อเขมรนี่เป็นนักรบเสร็จเขาก็บอกว่าถ้าต้องการคนไหนให้เลือกเขาเลยก็ไปเลือกเรามองมาเป็นเมียนี่แหละเขาเรียกว่าเขมรกับลาวยาเป็นลาวแต่ปู่เป็นเขมรตกทุกวันนี้ขึ้นมาลูกหลานก็หากันไม่เจอไม่รู้อยู่ที่ไหนบ้างนี่แหละมาจะไปเยี่ยมบ้านยายบวชได้ใหม่ยายแต่ก่อนจะมาไม่ทันเขาเนี่ยหาเงินมันให้เงินให้ใหญ่ๆมีแต่เงินเท่านั้นเนี่ยแบบฟังไปต้นไต้ขนุนแต่ต้นขนุนเต็มเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนเขาบอกว่าอยู่ที่อะไรเขาเรียกว่ายอดเขานะผาช่อหนองเขาตรงนั้นแหละบ้านใหญ่ผาช่อหนองเขาทำให้วายมาเยอะยอดเขาที่จริงไม่ใช่หนองเขาหินมันหวานนิดหน่อยถูกแสงแดดสีทองเขาเรียกผาช่อหนองเขาว่าจะไปดูก็เลยข้ามมาก่อนถ้าไม่ข้ามมาคงจะยากลงWhen I was a younger monk, I went on Tudong with the abbot of Wat Tham Sampet, Luang Tun, towards Vietnam, in Vietnam. And on the way back from our Tudong, we came back through Laos, from Laos back into Thailand. This was at a turbulent time for Laos. Just as communism there was issues in their country. We came through seeing many people coming over the border. In actual fact, my family heritage is from Laos. My distant relatives were Cambodian army officers, and my distant great-grandmother was from Laos. แต่ถ้าพออบรมพาณีเรื่องทะลุเขาว่าอบรมนี่ในภาษามาอบรมเรื่องทะลุไปทะลุตรงไหนภูเขาลูกไรท่านพูดให้ฟังลูกศิษย์ฟังเนี่ยคิดอยากไปดูว่าเป็นอะไรนี่เทศบุรกาภาคอีสานที่ของหลวงบุรกาต่างคนต่างอยากไปเห็นท่านว่าบุรกาสูงถ้าไปตุลงตรงนั้นญาติโยมเขาเป็นคนขาไม่ใช่เป็นคนลาวคนไทยนะเขาเรียกขา
เห็นพระตุลงไปเข้ากันเรียกว่าพระไม่ฉันเนื้อเข้ากันตามข้าวเหนียวใส่งาใส่น้ำตาลใส่มันอร่อยดีนะพออร่อยเสร็จช่วงเย็นๆมาท้องไหลทีนี้ถ่ายท้องเกือบตายท้องเรามันไม่มีรสเค็มมันมีแต่หวานกับมันนี่แหละไปพูดกาไปตามท่านเทศท่านมีปัญหาตรงไหนท่านพูดให้ฟังนั่งตามไปดูมันก็จริงที่ท่านว่าท่านลงจะทุลงกวัฏทุลงกวัฏจริงๆไม่ใช่มันจะออกเป็นเรื่องทุลงกวัฏนะมันมีข้อปฏิบัติฉันอาสนะเดียวฉันภาชนะเดียวฉันครั้งเดียวฉันตกบาตรนี่แหละถ้าจะทำท่านไหนไปขอท่านก่อนท่านอนุญาต7 วันหรือ3 วันแล้วเดี๋ยวเราจะไปขอถ้าทำตามใจท่านบอกท่านบอกมันไม่ดีอาจารย์จะหาทางให้ถ้าทางไหนบิณฑบาตไม่ค่อยได้แต่ข้าวท่านไหนไปทางนั้นเนี่ยสำหรับพี่น้องเราปีเกิดมาพร้อมกันทำบุญด้วยกันก็จะใส่บาตรให้เราSo, well-known area where monks and Luang Por Chah himself used to go practice quietly in the forest was a mountain called Pulanka. There the monks would be supported by villagers. Their food was very simple, often very hard to stomach. The food would often be very disagreeable for one's stomach. But it was an area where monks used to test themselves, test their tudong by going to this area. Whenever one wanted to pick up a particular practice out of the 13 Tutongo practices, one would have to request and ask permission from Luang Por Chah. One would never do it only according to one's own views and opinions. One would always consult the teacher, and the teacher would give advice according to that person to make sure that their practice is going in the correct manner. นี่แหละไม่เป็นฝ่ายบางทีฉันตกบาตรแต่กล้วยลูกเดียวเข้าเต็มบาตรเขาแรกฉันจะเนื้อมันพอเนื้อมันหมดฉันจะเปลือกพอดีเปลือกกล้วยมันขาดกิเลสไม่ตรงเลยเราไม่แต่ว่าถ้าวาสนาบารมีเรามีมันก็ปกติบางทีเราจะโชว์ว่าญาติโยมอาจารย์เราก็อาหารมาเรียกพระเยอะเลยถ้าช่วงไหนเราจะสมัครเป็นหลายองค์ครูอาจารย์ต้องฝึกหัดทุกอย่างไม่ได้ตามใจสรุปวันก็ดีบางทีครูอาจารย์ทุกวันจะมีที่องค์คนมีถ้าวันนี้ตื่นไม่ทันมาข้างล่างมาทำวัดนะตื่นไม่ทันบางทีก็ให้ทานอาหารถุงหนึ่งครับถ้าวันที่2ไม่ทานอีกต้องไปทานข้าวเผาก็มีนะโรควัดข้าวเหนียวกับแต่ก่อนก็จะไม่มีแต่ข้าวเหนียวติดทบานมันปั่นนี่แหละ
ไม่มีเครื่องผูกทำตามหน้าที่แต่ไม่ก่อนนะSometimes while practicing these practices of Tudonga Wattas, one has to be prepared to eat simply. Sometimes all you have in your bowl is a big bowl of rice and one banana. One consumes the banana with the rice, and even the peel, the banana peel, looks appealing, so one tries that. Doing these Dhutanga practices is a good way to cut away one's kilesa, to erode away at the mental defilements. Sometimes there will be Luang Chah would give punishments to monks. Say if they missed out in the morning meeting, they didn't wake up in time to come to the morning meditation and chanting. The monk would then be would be asked to do the morning chanting at the mealtime while everyone else ate. Nowadays, it's very different. We have a buffet of food available to us. Back in the time with Luang Chah, we had a very narrow eating hall. Either side of the hall was 2 rows of monks, and it was 4 of those monks. It was their job to distribute the food. Now this was very important, then one didn't distribute the food according to one's liking and disliking, meaning your friend who you knew liked a particular curry, you would give extra spoonfuls to, and your friend you didn't get on with so well, give him less. One had to do one's duties with a mind of equanimity and doing it as one's duty to give out the food evenly and fairly. And this was a practice in itself. บางทีท่านก็ฉันจังหันเสร็จพานั่งสมาธิประมาณ2 ชั่วโมงฉันอาหารอิ่มใช่ไหมนะเขาเรียกว่าหลังท้องตึงหลังตาหย่อนนั่งสมาธิ3 ชั่วโมงท่านก็ไม่หายไม่เลิกสักทีนั่งบาทก็ยังไม่ล้างก็นั่งอะไรแต่ถ้าฝึกขัดกิเลสช่วยลูกศิษย์ลูกหากลัวลูกศิษย์จะล้มละลายนะท่านช่วยแต่ก็นั่งหัวแถวเจออยู่จะลูกผู้ชายเรานี่เป็นคนพิเศษอย่างหนึ่งไม่เห็นง่วงนิดหน่อยแล้วก็มอกทีหนึ่งหายเลยนี่แหละพระพลังนี่อัศจรรย์จะนี่แหละวันพระท่านจะพานั่งสมาธิเดินโยกงอยู่ทั้งคืนแต่ไม่ก่อนนะไม่ต้องนอนช่วงเขาแข็งแรงก็ไม่กลัวก็ทำด้วยกันไปตัดกันงับแล้วก็หายเลยท่านบอกว่าถ้าง่วงนอนอย่าไปหลับตาให้ลืมตาให้มองพุทธรูปเป็นหลักพระพุทธรูปองค์ไหนคอหักมีไหมโยมเห็นไหมพอไปหาพระพุทธรูปเนาะแต่พระคนไม่อยู่เลยจริงเข้าพลังคงยังสูงแต่ก่อนวรปัญญูนั่งวัดตั้งเนี่ยตักพื้นเลยวรปัญญูนี่แหละก็จึงไปดีสาก็บอกว่าอาจารย์ชาเก่งนะนั่งไม่ง่วงนอนเลยที่จริงท่านบอกว่าง่วงอยู่แต่ว่าชาไม่ง่วงเนี่ยไปหลับตาให้ดื่มตาถ่ายกับเพ่งเทียนเพ่งอะไรไปรู้นั่นนี่ไปจนกว่ามันจะหายถ้าเอาไม่อยู่ก็ไปเลยเดี๋ยวก็หายแต่ถ้ามาฝึกเหมือนกันในแต่ก่อนก็อัศจรรย์นะจะมีธรรมะอันหนึ่งของหลวงพ่อเจ้าไม่ได้มีระเบียบอันหนึ่งจนมากท่านบอกว่าถ้าง่วงนอนจะนั่งสมาธิอย่าไปหลับตาต้องลืมตาลงอย่าให้มันง่วงถ้ามันง่วงมาแล้วก็สะบัดไปเลยไม่รู้สะบัดแบบไหนนะแต่ท่านว่ากันนะสะบัดออกมันก็หายง่วงเหมือนกับนอนอิ่ม3 วัน 3 คืนแล้วมัน
Sometimes Luang Por Chah would lead us in sitting meditation after the meal. We wouldn't even have time to wash our bowl. Luang Por Chah would lead us. He would be at the head of the line, and we would sit for 2 hours. You have to understand that this time of day, after you've had a big meal, your one meal of the day, you'll feel very sleepy. It's a great struggle. But Luang Por Chah was special. He sat there at the head of the line. He would never get sleepy. He would be bolt upright. If there was any movement, it would be a very small amount of movement, and he would be bolt upright again. It was incredible. Each monk would put in a lot of effort, especially on the one prat. The one prat, the Apposita day, where everyone was encouraged to stay up all night practicing sitting and walking meditation. When we'd feel sleepy, we'd feel drowsy and start falling asleep in the meditation, Ajahn Chah would give us a teaching saying, if you feel sleepy, open your eyes. When you open your eyes, look at the Buddha. Have you ever seen a bent over Buddha? No, the Buddha is always straight, bolt upright. So open your eyes and gain inspiration from looking at the Buddha statue. Western monks would also sit up all night. There was one monk at that time, Venerable Warapanyo. He would be bent over, his head flat on the floor, struggling with his sleepiness. So Luang Por Chah would say, get up, walk meditation to overcome one's sleepiness. I took on Luang Por Chah's advice, never to close my eyes when I got sleepy. Sometimes when I overcame sleepiness, this great brightness came over my mind, and I'd feel like I was so refreshed, as if I slept for many days. นี่แหละถ้าไม่ได้มาบวชกับหลวงพ่อชาคงจะสึกแล้วไม่ได้อยู่เพราะว่าผู้หญิงเขารออยู่เขาอย่างไรคนใช้แต่คนไปใช้งานเขาหาเงินเขาใช้นะนี่แหละแต่หลวงพ่อชาท่านกับทรัพย์ที่ฉุดท่านบอกว่าคนเรามันมีประเทศไทยมีอยู่ประมาณเท่านั้นยังไม่ถึง60 ล้านมั้งท่านบอกว่ามันเยอะแล้วพระเนรเรามีแค่300,000ไม่ใช่หนึ่งในล้านเนาะ300,000 องค์ทั้งหมดแต่ละปีทั้งพระทั้งเนรนี่แหละท่านบอกว่าอย่าไปยุ่งเขาเลยอดทนเอา5-60 ปีก็หายแต่ว่าพอเราขึ้นมา5-60 ปีจะรู้จักคำพูดตัวนี้รู้จักคำพูดตัวนี้เลยแต่ก่อนไม่รู้จักมันหายได้ยังไงนะ If I hadn't have ordained with Luang Por Chah, I wouldn't be here today. I would have disrobed many years ago. There's very few monks in the world. At any one time in Thailand, there's maybe 300,000 monks. So Luang Por Chah encouraged me to be patient. Be patient with your mind. Be patient. Maybe in 50 or 60 years down the track, you'll understand. You'll have the wisdom to understand. นี่แหละบวช12 พรรษาท่านไม่ไปเยี่ยมบ้านท่านบอกว่าถ้าเขาว่าพี่น้องเขาก็จะไม่เยี่ยมเราเองเพราะว่าแต่ก่อนถ้าไปเยี่ยมแต่ละทีพี่น้องต้องเดือดร้อนส่งรถส่งลามาหรือเรารักษาศีลไม่คุ้มตัวนี้สำคัญตัวนี้ตามบ้านนอกเราถ้าไปเยี่ยมไปยามเดี๋ยวครูบาเรามาแล้วก็เอาไก่หรือหมูหรืองัวมาขายจะร้องกัน
ท่านจึงห้ามแต่เห็นในยินในรังเกียจท่านห้ามที่สุดเลยนี่ท่านประชา10 กว่าปีไม่ให้กลับบ้านเลยเนี่ยท่านขัดกิเลสช่วยเราขาดความคิดช่วยเราจึงเป็นเด็กน้อยอยู่ Another rule of Luang Por Chah's at that time was he wouldn't allow his monk students to visit home unless they had reached around 12 rains retreats. If they hadn't reached that time, he discouraged all of his monks to return home. He saw that the monks who returned home too early would be enticed and spoilt by their family. It would make them shaky and not good for their Dhamma practice. So Luang Por Chah would encourage all his students to bring their families to Wat Pah Pong to visit them in the monastery. This was a very good way of cutting away one's defilements. Luang Por Chah helped us in doing that. นี่แหละครูบาอาจารย์ช่วยถ้าไม่ได้อาจารย์ดีคงจะอยู่ไม่ได้นานท่านบอกว่าถ้าว่าพี่น้องเขาต้องมาเยี่ยมเราตรงนี้ถูกต้องเป็นหนุ่มช่วง20 กว่าพรรษาไปเยี่ยมเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านมันเป็นงูเป็นฝูงใหญ่เลยมันบอกว่าครูบาเลือกเอาเลยเอาตัวไหนเลือกบอกมามันจะฆ่างูให้เรากินเราก็จัดเรานั้นจะมาตายเพราะเรามันก็ไม่ดีบอกว่าไม่เอาอะไรกันไม่เอาแต่เห็นได้ยินแต่นึกเกลียดไม่ได้นี่แหละเพื่อนพูงเรานี่แหละท่านจึงมาให้กลับไปเยี่ยมบ้านหัวพ่อแม่เห็นเราว่าครูบาเรามาแล้วแต่มันบอกเรามันเหมือนทุกวันมันมีเนื้อขายทั่วไปแต่ก่อนยากSo in this way, our teachers, our Guru Ajahns help us to cut away at our defilements. It wasn't until I was 20 years a monk, I returned to my local village. One of my good friends was the village headman. He saw that I returned to the village and he said, take your pick. Whatever cow you want, I will kill it and we will cook it up for you the next day. Seeing this, I said no. And this is the reason why Luang Por Chah would discourage his students to too quickly return to their local villages, worried about being spoilt and getting into trouble. นี่แต่ก่อนการอยู่วันพระไม่มีกาแฟแต่ก่อนกาแฟไม่มีน้ำปนะไม่มีมันทำไมจึงไม่มีคือสมัยนั้นเขาไม่นิยมกันตามบ้านนอกไม่รู้เรื่องว่ากาแฟคืออะไรน้ำปนะคืออะไรน้ำปนะแต่ก่อนก็มีสมอของปอกตำเสร็จเรียบร้อยบางทีคั้นจะน้ำมันไปตากแดดก็เรียกน้ำพัสบาลประมาณนั้นตามภาษาของคนตากแดดชูข้อแดดมันจะต้มนะทำตากแดดแต่มันร้อนมาแบ่งกันคนละเจาะไปน้อยก่อนมันผ่านต้มวันละเพชรเป็นยาถ้าวันละเพชรมันจะจัดอาหารอร่อยขมๆนะเป็นอย่างนั้นประจำแม้แต่เป็นไข้จากวัดหลวงพ่อไปถึงโรงพยาบาลประมาณ5 กิโลเดินเอาสมัยก่อนรถไม่มีรถก็มีเช้าออกไปเย็นกลับบ้านรถหมู่บ้านของแล้วตากแดดถือการน้ำไปด้วยสมัยก่อนมันไม่มีญาติพี่น้องไม่เหมือนทุกวันเนี่ยมันไปตรงไหนก็ถวายน้ำได้แต่ก่อนไม่มีคนรู้จักมันก็คงนะเดินไปตากแดดร้อนเป็นไข้มาเดียวอดทนเราไปถึงหมอเขาฉีดยาให้บางทีเขาให้ยามาฉีดที่วัดทางวัดมีหมอฉีดเป็นไหมมีผ้าฉีดเป็นไหมเขาจัดยาให้เลยจะมาฉีดที่วัด
จนฝึกกันเป็นหมอฉีดยาไปที่ไหนก็เอายาฉีดไปด้วยสมัยก่อนนะเพราะว่าถ้าจะไปหาหมอก็ไกลช้าเดินทางไปนี่เรื่องรถราไม่มีสมัยก่อนมีรถคันเดียววิ่งออกวิ่งเข้าหนอผมนะตัวตามสาขาเหมือนกันแต่ทุกวันนี้หลังจากช่วงดังมานิดหน่อยก็มีรถประจำวัดรถประจำตัวรถหมู่บ้านมีรถปิกอัพรถอะไรมีรถเก๋งมีรถสี่ล้อกลางมีรถ10 ล้อก็มีมากจริงแต่ก่อนไม่มีสมัยก่อนน้ำมันโซล่าดีเซล90 กระตังก็ได้แต่ก่อนSo in the early days, we had to be very patient. On the one prat, or the opposite day, there would be no coffee, no evening allowables. We simply were patient. We didn't even know what these things were. Coming from a poor part of Thailand, we didn't even know what coffee was or what evening allowables were. The things that we were allowed were few, simply herbal plums called samor and makampom, along with a bitter vine called borapet. This was our medicine, and this was our evening allowables, all in one. We took borapet to help us stave off malaria. It took us 5 kilometers to the local hospital. There was no car back then. So if a monk did get malaria, they took a water bottle and walked the 5 kilometers to the hospital. Back then, nobody knew about or who was what Nong Papong, or who was Luang Por Chah. So there was only one car in, one car out per day in that region, so the monks had to walk. They would walk to the hospital. Sometimes the doctor would give the vaccine then and there. Sometimes the doctor would give the vaccine to take back to Wat Papong, and we would learn how to vaccinate each other. Nowadays, there's many different cars, many different types of transport which we can take. Now even monasteries have monastery cars. เนี่ยพวกญาติโยมบุญหลายที่ได้เจอครูอาจารย์เราที่เช่นเจ้าคุณมาเผยแผ่แต่บุญหลายนะถ้าบุญน้อยไม่เห็นท่านจะเปรียบเทียบว่าเหมือนงูขนงูมันเต็มตัวนะทีนี้เขางูมี2เอาเล็บมันใส่ก็ยังไม่ถึงขนมันนี่พวกเราประเทศเราก็ใหญ่ๆไม่น้อยนะหลายล้านคนแต่จะมาปฏิบัติหายากอันหนึ่งก็ไปทดลองดูเป็นยังไงที่จริงข้อปฏิบัติของท่านก็วัด14ทดลอง13นี่แหละข้อสุดท้ายท่านกำชับสุดๆตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่จนกว่าท่านทำไม่ได้ท่านยังอยู่ท่านว่าข้อสุดท้ายมันได้ปฏิบัติมันจริงไหมแต่ว่าจริงอยู่เพราะว่าถ้าเรานั่งสมาธิอยู่ทั้งคืนมันจะได้ภาวนาเรื่องตัวเองมันเป็นยังไงมันง่วงเป็นยังไงมันขี้เกียจเป็นยังไงมันจะเห็นตัวนี้แล้วปฏิบัติมันเพราะว่าคำสอนเจ้ามี2 อย่าง1สมถะนั่งสงบจิตใจไม่ให้มันคิดอย่างอื่นดูแต่จมูกถึงท้องถึงจมูกท่านว่าโอ้โถออกแย่นี่แหละท่านว่าพระนิพพานตรงนี้แหละมันอยู่ไกลอยู่แค่หน้าเรานี่เชื่อไหมนี่เราแค่จมูกถึงท้องนี่สมถะกับวิปัสสนาเนี่ยท่านให้ภาวนาเรื่องร่างกายสังขารเรา
ทุกตัวทุกตนทุกคนให้ดูคนอื่นประมาณ 10% 90% ให้ดูตัวเองเรามีอะไรบ้างไหมมีธรรมะกับเราทั้งนั้นเนี่ยไม่คิดอย่างอื่นให้คิดคนในร่างกายเราท่านสอนท่านบอกว่าไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดีนี่นะท่านสอนแบบนี้ไม่ได้สอนไม่ให้รู้ไม่ให้รู้คนอื่นไม่ให้เห็นคนอื่นนะให้รู้ตัวเองแม้แต่อุปชาการบวชมาเป็นพระก็บอกเกศาคือเช่นผมเราโลมาคือขนเราหน้าขาคือเล็บเราทันตาคือฟันเราตาโจคือหนังเราให้คิดกลับไปกลับมาไปกลับมาหลวงพ่ออนันต์หลวงพ่อเปลี่ยนต้องใช้ตัวนี้แหละประจำเขาบทรุ่นหลังเขาใช้ตาโจหนังนี่เลยหนังงามตรงไหนสวยตรงไหนพิชูเรานะเพราะว่าคิดทุกวันนี้เหมือนกับนักบวชพรหมจรรย์นี่นะเหมือนช้างตัวหนึ่งช้างตัวนึงมีขี่ขาถ้าบอกว่าพรหมจรรย์เหมือนช้างตัวหนึ่งเดินไปชวนมาก็ขุดหลุมพรางไปหมดเลยยกขาขึ้นตรงไหนกันระวังจะตกหลุมเขาเข้าใจไหมญาติโยมเรานี่แหละเขาเรียกว่าหลุมพรางพวกที่พรหมจรรย์ไปตรงไหนจะหลุมนั่นแหละยกขาเคลื่อนไปเคลื่อนมานี่ระวังมันจะตกถ้าตกขาหนึ่งมันยกได้ใช่ไหมล่ะถ้าตก4 ขาสายเลยพวกช้างตัวใหญ่เข้าใจไหมใจพวกเราเดินไปที่ไหนมีแต่ลุกนั่นแหละนี่ท่านจะให้ระวังหูระวังตาระวังจมูกระวังลิ้นระวังใจให้ระวังสำรวมท่านบอกสำรวมระวังสำรวมกับระวัง2 อย่างถ้ากับทรัพย์ที่สุดลงประชาสำรวมระวังสำรวมไม่เฉยไม่ไรต้องระวังด้วยนี่แหละก็เปรียบเทียบว่าที่พรหมจรรย์เหมือนช้างตัวหนึ่งช้างตัวใหญ่ไปเหยียบตรงไหนก็เดือดกับพังลงไปในหลุมมันเข้าใจไหมตัวนี้นี่แหละท่านให้ระวังสำรวมระวังด้วยHere, you are all very lucky to have this monastery and to have Luang Por Kalyano as the leader, leading you in these practices, leading in the Dhamma. Luang Por Chah also taught in the same way. He taught right till the end of his life, tirelessly. So we all must try and pick up these practices, understand and develop the meditation, knowing that Nibbana is right here. It's right at the tip of the nose. It's not far from us. We must apply ourselves. We must bring our attention to the breathing, doing the practice of the meditation. We bring our attention inwards. We focus on ourselves 90% of the time. We only focus outside of ourselves 10% of the time. Bringing our attention in towards the different aspects of our body, such as the aspects which our preceptor as monks give us when we ordain: hair of the head, hair of the body, nails, teeth and skin. Bring our attention inwards to these aspects of our body. One who is practicing the brahmacharya, it's like an elephant. An elephant has 4 legs, and the area which the elephant has to navigate has many, many holes. The elephant is very careful not to fall into those holes, making sure that the elephant's one leg, if he falls into a hole, he can pull it out. But if all 4 legs fall into the hole, there's trouble. So we must be careful of our sense doors. We must be careful and mindful at all sense
doors, we restrained with our seeing sights, tasting tastes, touch, and our mind, hearing also. We must be careful at all our sense doors. นี่แหละพวกเราคนหลายเองเลยคำสั่งคำสอนสองอย่างท่านพระธรรมประจักษ์คำสั่งคือศีลคำสอนคือธรรมบอกว่าจากปาฐาสังเทศผมเราคือธรรมะเพราะว่าธรรมะข้อนี้มันเห็นด้วยตัวเองคนอื่นเห็นไม่ได้เมื่อเรากินข้าวนี่เราไปอิ่มคนเดียวเราป่วยเราไข้เรากินยาคนเดียวให้สามีกินแทนก็ไม่ได้ให้คนอื่นกินแทนไม่ได้เรากินแล้วถึงรู้จักว่าหายหรือไม่หายเรารู้จักเองถ้ามันหายแปลว่ามันสบายขึ้นถ้าไม่หายแปลว่ามันหนักลงไปเรื่อยๆนี่เรารู้จักธรรมะเหมือนกับธรรมะทุกข้อเรามีขาทำไมนั่งนานๆปวดขาคือธรรมะมันสอนเราถ้ากตัดไปบอกว่าทุกขังเกิดมาเป็นทุกข์หรือเกิดมามันสบายเนี่ยนั่งนานๆเนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวาทุกขังขนาดมีของรองนั่งสูงไม่ให้ปวดขายังปวดอยู่นี่ธรรมะนะนี่เราก็รู้เราทุกขังจริงนะทำไมถึงทุกข์หาฉุกไม่มีเป็นนั่งสมาธิว่าจะเอาฉุกไม่ได้ได้ทุกทั้งนั้นเนี่ยฉุกกันเดียวถ้ากินอาหารการกินแค่ชิมนิดหน่อยฉุกนะหลวงพ่อชาบอกว่ามันทุกละเอียดทุกน้อยลงมันก็เลยเป็นมีความฉุกนี่แหละท่านจึงบอกขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำก่อนจะนอนก็นั่งสมาธิก่อนจะนอนสั่งสมาธิก็สวดมนต์ก่อนเคารพคารวะก่อนผู้มีพระคุณนี่พระพุทธเจ้าสองพระธรรมสามพระสงฆ์สี่พ่อแม่เราห้าครูบาอาจารย์เรานี่คนเคารพคารวะถ้าเราเคารพมันเป็นมงคลสูงสุดมงคลสูงสุดอะไรถ้าพ่อแม่พรได้บุญมากที่สุดเลยพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกทุกอย่างลำบากมีแต่ส่งเสริมให้ลูกมีความคิดปัญญาเอาตัวรอดได้นี่แหละพ่อแม่เราครูอาจารย์ก็เหมือนกันส่งเสริมอยากให้ลูกศิษย์ลูกหามีความรู้ฉลาดก็ยังไม่ได้ให้เฉลียวด้วยนะเฉลียวจากไม่ได้So we can say all of you have much merit, having the opportunity to practice Dhamma. Dhamma is like a medicine. If we all consume the medicine, we get better. If one takes a medicine and gets better, that means the medicine's correct. If it takes a while, it means our ailments are quite heavy. It's also like Dhamma practice is we have legs. If we don't have legs, it makes our life a lot difficult. But having legs, we experience suffering. Like sitting here on the ground for a long time, we get pain in our legs. But if we didn't have legs, we would also be in difficulty. So we must understand that in life there is suffering. We also must understand that we need to bring up respect and gratitude to our teachers who give us this Dhamma teaching. Not only to our teachers, our Dhamma teachers, but our parents, who are our first teachers in life, installing qualities and moralities in us.
The reason why we respect these people is because they have our best interests at heart. นี่แหละคำว่าเสียเดียวคล้ายๆว่ามันรอบคอบที่สุดคิดมามันจึงมีโบราณบอกว่าบุญกับกุศลกุศลคืออะไรนี่ถ้ารู้จักบุญกับกุศลบุญแปลว่าคนทุกคนอยากได้บุญไม่รู้ตัวบุญเป็นตัวยังไงญาติโยมเราเข้าใจไหมตัวบุญมันยกสูงต่ำๆหรือลำดับว่าเขาตัวบุญนี่นะแต่อยากได้บุญทำบุญให้ทานก็อยากได้บุญนั่นแต่ตัวบุญเป็นยังไงWe must be circumspect in our practice. When we talk about merit, do we know or do we really know what merit is? มีปัญหาอะไรบ้างไหมที่พูดมามีกี่ข้อโยมมีปัญหาอะไรบ้างถ้าตอบได้จะตอบถ้าตอบไม่ได้ก็เอาไว้ชาติหน้าก่อน So Luang is asking if there's any questions today. If he can answer, he will. If not, he'll leave it till next life. พอสมควรครับพรุ่งนี้มีงานพรุ่งนี้เนาะเอาไว้ที่หน้าที่หลังหน้าที่หลังมีขันธมยังวาดกถาสาธุกรังดามสัยสาธุสาธุสาธุอะนะโมทามิ